นี่คือหนึ่งในนาฬิกาที่ผมคิดว่า G-Shock น่าจะทำได้ดีที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับนี่คือ G-Shock GST B600D-1A นะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมองผ่านๆอาจจะนึกว่าเป็นแค่ G-Shock ธรรมดาทั่วไปที่แบบเป็นตัวเรือนโลหะเป็นตัวเรือนสตีลนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เริ่มสังเกตอย่างจริงจังเนี่ยจะเริ่มรู้สึกนิดนึงแล้วว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีขนาดที่รู้สึกมันเล็กกว่าปกตินิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยก็มีการวางเลเยอร์ที่ไม่ได้เหมือนกับ G-Shock ไซส์ใหญ่ๆทั่วไปนะครับถูกต้องแล้วนะครับนี่คือนาฬิกา G-Shock ที่ขนาดตัวเรือนเนี่ยเล็กลงมาเหลือเพียงแค่40มิลนิดๆเท่านั้นแล้วก็มาพร้อมกับความบาง11กว่ามิลนะครับซึ่งใครที่เป็นแฟน G-Shock เนี่ยได้ยินตัวเลขเหล่านี้ปั๊บนะจะนึกไม่ออกเลยนะว่า G-Shock ตัวเรือนเหล็กที่ขนาดเล็กได้ขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้มาไขข้อสงสัยกันอันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่หน้าปัดด้านในกันก่อนเลยนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับแน่นอนว่าเป็น G-Shock ที่มีฟังก์ชันค่อนข้างจะครบแล้วก็จัดเต็มตามสไตล์ G-Shock ในยุคใหม่แล้วนะครับหน้าปัดเขาด้านในจะมีระบุว่าเป็นทับโซล่านะครับก็คือสามารถชาร์จพลังแสงอาทิตย์ได้ซึ่งเวลาเราเอียงซ้ายเอียงขวาดูนะครับเราก็จะมองแทบไม่เห็นเลยนะว่าไอ้แผงวงจรที่มันดูเป็นแผงโซล่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดจากที่ลองพลิกไปพลิกมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นแผงด้านบนนี่แหละตรงที่มีโลโก้อยู่แล้วก็ด้านล่างนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นส่วนที่สามารถดูดซับแสงอาทิตย์สามารถชาร์จพลังงานเข้าไปได้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีช่องที่เป็นช่องดิจิตอลเล็กๆเลยนะครับซึ่งเป็นช่องที่ไม่ได้เน้นเด่นมากนะมีแค่เอาไว้โชว์แสดงชื่อวันนิดหน่อยนะครับแล้วก็เวลาใช้งานโหมดทั่วไปเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในช่องเล็กๆแบบนี้ซึ่งเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยมันก็จะอ่านยากนิดนึงนะอันนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องเทรดออฟกับความเล็กแล้วก็ความใส่สบายของเรือนนี้นะครับเวลาเรากดที่โหมดด้านล่างเนี่ยปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเวอร์ไทม์ขึ้นมานะครับซึ่งก็จะบอกเลยว่าไทม์โซนตอนนี้เป็นอะไรนะครับ stop watch นาฬิกาจับเวลาก็มีนะครับแล้วก็จับเวลาเดินหน้าถอยหลังมีมาครบนะแล้วก็เป็นนาฬิกาปลุกก็มีด้วยซึ่งสังเกตดูนะพอจอมันเล็กเนี่ยมันจะค่อยๆแสดงผลทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับไม่สามารถเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ในจอเดียวกันได้ซึ่งก็ถ้าเกิดเอาความสะดวกเนี่ยไม่ได้สะดวกเท่ากับเรือนใหญ่ๆที่หน้าปัดมันแบบใหญ่ๆแล้วก็มีจอดิจิตอลแสดงผลได้ครบในทีเดียวนะครับอันนี้มันอาจจะต้องมีจังหวะมานั่งรอนิดนึงนะซึ่งต้องบอกเลยว่าอาจจะสร้างปัญหาให้กับคนที่ต้องการใช้งานจอดิจิตอลบ่อยๆนะครับดังนั้นอันดับแรกนะถ้าเกิดใครที่ต้องการ G-Shock ที่เน้นใช้งานประจำจับเวลาบ่อยๆตั้งปลุกบ่อยๆเน้นฟีเจอร์ที่ต้องตั้งค่าอยู่ตลอดเวลาเรือนเล็กๆแบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยมันค่อนข้างจะคอมแพคมากนะครับแล้วก็ถัดมาที่ด้านบนตรงด้านขวานี่นะจะมีบอกว่าสเปคการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่20บาร์ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะมีเขียนว่าบลูทูธนะครับก็เป็นการบ่งบอกว่าเรือนนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านแอป Casio Watches ได้นะครับแอปเขาดีนะคือแพร์ง่ายมากใช้งานได้ง่ายมากแล้วก็ตั้งค่านาฬิกาได้ง่ายมากด้วยนะครับเวลาไปต่างประเทศแบบนี้เปิดแอปขึ้นมากดแพร์ทีเดียวปั๊บเวลาตั้งให้อัตโนมัติเลยตามประเทศที่เราอยู่ก็ค่อนข้างสะดวกดีส่วนตัวกระจกเนี่ยตามสเปคยังบอกว่าเป็น Mineral Crystal อยู่นะครับยังไม่ได้เป็น Sapphire Crystal นะเรื่องการตัดแสงสะท้อนก็ถือว่าทำได้ประมาณนึงนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดเกลี้ยงนะบางมุมก็ยังสะท้อนเยอะอยู่ก็ต้องหมุนหามุมดีๆแสงมันอาจจะดูเคลียร์ขึ้นนะครับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะครับด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มไฟแบบนี้นะครับกดปั๊บเนี่ยก็สามารถเปิดไฟขึ้นมาได้ซึ่งไฟสีขาวสวยมากเข้าที่มืดคือแบบสว่างขึ้นมาเท่เลยนะแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีรูมให้ด้วยนะครับรายละเอียดฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับมาดูส่วนที่ผมว่าเป็นไฮไลท์ของเรือนนี้กันดีกว่านะคือเรื่องของตัวเคสนั่นเองนะครับคืออย่างที่เราเห็นนะว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่เป็นฟูลสตีลนะครับคือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสแตนเลสสตีลที่แบบมีความเงินแล้วก็เท็กซ์เจอร์การขัดเงาเนี่ยต้องบอกว่าขัดมาอย่างเนียบเลยนะคือเนียบจนงงเหมือนกันว่า G-Shock สามารถทำได้ขนาดนี้บนนาฬิกาในช่วงประมาณราคาแบบนี้เลยเหรอนะครับเพราะว่าส่วนที่แบบมันเป็นส่วนความคมๆอย่างเงี้ยมันคมกริบเลยเวลาเอานิ้วจับเนี่ยคือคนที่ชอบนาฬิกาคมหรือว่าคนที่ชอบสายพวก AP อย่างเงี้ยนะครับจับพวกนี้จะฟินมากเลยนะเพราะว่าความรู้สึกเวลาเรานิ้วลูบไปตามสันมันจะให้ฟีลลิ่งความแพงแล้วก็การสกรีนตัวอักษรลงไปก็ค่อนข้างทำมันเนียบเวลาลูบดูก็จะรู้สึกว่ามันเนียนลงไปประมาณนึงนะไม่ได้แบบสะดุดอะไรมากแล้วก็ตัวเคสเนี่ยสังเกตดูว่ามีการประกอบมาลักษณะดูมีความหลายชั้นมากๆนะครับมีการใช้น็อตตรงนี้เพื่อเป็นการยึดตัวเรือนลงมาซึ่งก็ทำให้หน้าตานาฬิกาเนี่ยดูเป็นนาฬิกาสปอร์ตสายลุยแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างตัวเรือนเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่สีดำอยู่ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกเรซินละซึ่งก็เอาไว้รับพวกแรงกระแทกเวลามันแบบไปชนนั่นชนนี่นะเพราะว่าเวลาสตีลมันชนเนี่ยมันจะมีแรงกระแทกเข้ามาเยอะใช่ไหมครับเพราะมันแข็งอันเนี้ยเขาก็เหมือนเป็นการผสมผสานเอาวัสดุที่มันมีความอ่อนลงมากว่าสตีลอย่างเรซินเนี่ยมาเป็นโครงสร้างด้านในด้วยดังนั้นก็ทำให้เรือนเนี้ยมันก็ยังคงเป็น G-Shock อยู่นะครับเพราะว่า G-Shock เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการรับแรงกระแทกหรือว่าการชนด้วยแรงนั้นมากๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็
ทำมาตอบโจทย์เรื่องการชนเหมือนเดิมนะไม่ได้แค่หล่อขึ้นอย่างเดียวเรื่องฟังก์ชันก็ยังครบอยู่นะครับส่วนฝาหลังก็เป็นฝาหลังที่มีการลงดีเทลไว้เยอะมากนะเนี่ยคือรายละเอียดเทคนิคเยอะเลยนะครับสเปคการกันน้ำ20 บาร์ตัวชื่อโมดูลก็เป็นตัวเลขอยู่ในสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็รอบๆก็มีรายละเอียดที่เหลือเป็นตัวเลข IC เป็นตัวเลขซีเรียลอะไรก็ว่ากันไปนะลองไปดูกันได้ซึ่งขนาดเคสไซส์ของเรือนี้นี่แหละน่าจะเป็นจุดที่ทำให้มันต้องได้รับความนิยมมากๆนะครับเพราะมันออกมาแค่ประมาณ 41.8 มิลเท่านั้นนะซึ่งผมนึกไม่ออกเลยนะว่านาฬิกาที่เป็น Full Steel ของ G-Shock ที่ไซส์มันเล็กได้ขนาดนี้แล้วก็มันแบบความหนาเนี่ยมันอยู่ที่แบบ 11.3 มิลอย่างเงี้ยมันมีเรือนไหนที่จะมาสู้กับเรือนนี้ได้อีกนะครับหาได้ยากมากนะหรือแม้แต่ลักทูลักเนี่ยปกติ G-Shock เนี่ย50-60เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ 47.7 เท่านั้นซึ่งก็โอ้โหถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็น้ำหนักออกมา110 กรัมเท่านั้นนะส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายเหล็กมาแบบนี้นะครับก็ดูมีความแน่นหนาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ลักษณะลิงก์เนี่ยจะเป็นลิงก์ที่แต่ละข้อนี้ก็คือแบบเป็นข้อเดียวเลยนะแล้วก็ทำดีไซน์มาเหมือนแบบมีหลายชิ้นส่วนมาประกบกันแต่จริงๆแต่ละข้อนี่คือแยกชิ้นกันไม่ได้นะครับเป็นลิงก์เดียวๆเลยมาเกาะต่อๆกันแบบนี้ฝั่งนี้ก็หน้าตาเหมือนอีกข้างนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะมีการเล่นส่วนที่มันขัดเงาซ่อนๆอยู่นิดนึงนะด้านในซึ่งก็เวลามองผ่านๆก็จะเห็นการสะท้อนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็หลักๆเนี่ยจะสะท้อนแบบด้านๆมากกว่านะไม่ได้เงาเลยขนาดนั้นส่วนบานพับบัคเกิลเนี่ยก็มาแนวบางๆนิดนึงนะครับอันนี้ยังไม่ได้แข็งแรงมากนะส่วนตัว Micro Adjust เนี่ยมีมาให้3รูซึ่งก็โอเคนะครับใช้งานได้ไม่ยากมากมาเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะครับอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนเนี่ยออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆคืออันดับแรกเลยนะผมไม่เคยมีฟีลลิ่งความใส่สบายแบบนี้กับ G-Shock ที่เป็น Full Metal มาก่อนเลยนะครับนี่คือการสวมใส่ G-Shock ที่เป็นเรือนเหล็กครั้งแรกๆที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ G-Shock เนี่ยนะครับคือ G-Shock สามารถทำให้นาฬิกามันเล็กลงได้ขนาดนี้แล้วก็มันยังได้ฟีลลิ่งความลุยความดูสมบุกสมบันอยู่แต่ว่าเรื่องฟิตติ้งความใส่สบายนี่คือคนละเรื่องเลยนะที่มันผ่านมาเนี่ยผมจะคุ้นเคยกับความโอเวอร์ไซส์ความใหญ่ความหนักที่ผมทำใจได้ไปแล้วนะครับคือมันแบบเลยจุดที่แบบอยากได้เรือนเล็กๆไปแล้วแหละยังไง G-Shock มันทำแต่เรือนใหญ่อยู่ละผมเข้าใจจุดนั้นไปละแต่พอ G-Shock ทำเรือนนี้มาปั๊บเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าหุยหลังจากนี้ถ้าเกิดมันมีอะไรแบบนี้ออกมาอีกเนี่ยผมว่าน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจน่าติดตามมากๆเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันออกมาดีมากจริงๆอันเนี้ยต่อให้เป็นคนข้อมือใหญ่ผมว่าก็กลับมาใส่เรือนนี้ได้สบายนะครับเพราะว่า41มิลกว่าเนี่ยมันก็เป็นไซส์มหาชนนะที่น่าจะเป็นไซส์ขายดีที่สุดของนาฬิกาโดยมาตรฐานอยู่แล้วดังนั้นใครที่รู้สึกว่าที่มันผ่านมาไม่เคยอยากจะเล่น G-Shock เลยเพราะว่ามันก็ใหญ่เกินไปจะไปเรือนเล็กมันก็ดูแบบมีความเป็นผู้หญิงเกินไปผมว่าอันเนี้ยมันทำมาตอบโจทย์ได้ลงตัวมากๆว่าหน้าตาดูแมนแต่ว่าไซซิ่งความสวมใส่มันก็เป็นไซส์ที่ใส่ได้ไม่ได้แบบดูใหญ่เวอร์เกินไปเลยนะครับถือว่าสุดมากจริงนะสำหรับเรือนนี้นะครับผมเนี่ยแทบจะยกให้เรือนนี้เป็นหนึ่งใน G-Shock ที่ทำได้ดีที่สุดในช่วงประมาณ5 ปีหลังนี้เลยก็ว่าได้นะครับทั้งเรื่องหน้าตาเรื่องการสวมใส่แล้วก็เรื่องขนาดเคสไซส์ที่มันเซอร์ไพรส์จริงๆนะเนี่ยดูจากด้านข้างนี่แทบไม่มีช่องว่างเลยนะก็ดูแนบข้อมือดีมากๆแล้วก็หน้าตาดูแบบมีความเป็นนาฬิกาสายสปอร์ตที่ก็ดูหรูหราไปในตัวด้วยประมาณนึงนะครับไม่ได้ลุยเป็นแบบแฟชั่นเป็นเด็กอะไรขนาดนั้นนะก็เรียกว่าเชียร์เลยนะครับใครที่กำลังมองหา G-Shock ที่มันใส่สบายมากๆดูเล็กๆดูแบบเพรียวบางใส่ง่ายแต่ว่าอยากได้ความลุยด้วยความเป็นสตีลด้วยอันเนี้ยแทบจะเป็นเรือนเดียวที่เรานึกถึงได้เลยของ G-Shock ในตอนนี้นะครับก็ลองไปซื้อกันดูนะครับส่วนราคาเรือนนี้เนี่ยจากป้ายประมาณ 15,000 บาทนะอันนี้คือราคา Official นะครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อในพวกตัวแทนจำหน่ายร้านตัวแทนทั้งหลายที่มีส่วนลดเนี่ยเราจะซื้อได้ประมาณ 9,000 บวกลบนะครับก็ประมาณ 10,000 แถวๆนั้นไม่เกินนั้นจริงๆผมมองว่ามันทำได้ดีกว่าเงินที่เราจ่ายไปด้วยซ้ำนะสำหรับวัสดุแบบนี้เนี่ยยังไงก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูได้นะครับเชียร์เลยนะเรือนนี้สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ